ดูตอนต่อไปเลยครับพายุใต้ฝุ่นมีพลังรุนแรงขนาดไหนในที่สุดคลื่นมาพายุหมุนก็ผ่านไปเสียทีคลื่นพายุซัดฝั่งมันน่ากลัวมากเลยนะทำเอาเรือของเราแทบแตกครั้งนี้น่ะยังไม่ถือว่ารุนแรงนะยังไม่รุนแรงอีกเหรอแน่นอนฉันผจญภัยในท้องทะเลมาหลายสิบปีต้องผ่านพายุไต้ฝุ่นมาหลายต่อหลายครั้งพายุไต้ฝุ่นครั้งหนึ่งจะมีความเร็วลมมากกว่า64 นัดโดยไอน้ำที่ควบนั่นจนกลายเป็นฝนที่ตกลงมานั้นมีพลังเท่ากับระเบิดปรมาณูถึง 10,000 ลูกเลยทีเดียวสุดยอดแต่มรสุมอันน่ากลัวเหล่านั้นกลับเป็นเพียงเรื่องจิ๊บจ้อยสำหรับฉันผู้ซึ่งมีประสบการณ์การเดินเรือมาอย่างโชคโชนดูเหมือนจะมีพายุไต้ฝุ่นนะอะไรนะเอาพายุและฝนที่มีกำลังแรงกว่านี้มาเลยพวกแกเอาชนะท่านหัวหน้าของฉันไม่ได้หรอกหยุดพูดเดี๋ยวนี้สวรรค์เมื่อกี้ฉันปากมาไปเองท่านโปรดเอาพายุไต้ฝุ่นกลับไปเถอะท่านหัวหน้าเมื่อกี้นี้ท่านพูดเองไม่ใช่เหรอว่าเรื่องแค่นี้มันจิ๊บจ้อยเหลือเกินโอเคจบแล้วเดี๋ยวดูตอนต่อไปเลยครับบ๊ายบาย